Isuzu เปิดตัว Digital Sound Check ชุดใหม่ The Power of Stealth ภายใต้แนวคิดพยานเหนือชั้นดุดันทุกองศากลุ่มตรีเพชรนำโดยคุณปนัดดาเจนนวสินกรรมการรองผู้จัดการบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลล์จำกัดจับมือโรงภาพยนตร์ในเครือ SF เปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุดใหม่ล่าสุด The Power of Stealth ภายใต้แนวคิดพยานเหนือชั้นดุดันทุกองศาซึ่งเป็นชุดที่ 9 โดยมีปิกอัพ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth เป็นพระเอกของเรื่องด้วยรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยทุกองศากับชุดแต่ง Stealth Black Package เท่เข้มสปอร์ตทั้งภายนอกและภายในมาร่วมสร้างสรรค์และนำเสนอสมรรถนะอันยอดเยี่ยมทรงพลังโดยถ่ายทอดผ่านสื่อในโรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขาทั่วประเทศแล้ววันนี้ตรีเพชร Isuzu Sales นะคะเปิดตัว Isuzu D-Max Stealth ใหม่เมื่อปลายปีที่ผ่านมาและได้รับกระแสตอบรับอย่างท่วมท้นนะคะทำให้เราเนี่ยอยากจะเปลี่ยน Digital Sound Check ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เช็คเสียงนะคะระบบเสียงอย่างสมบูรณ์แบบของโรงภาพยนตร์ในเครือ SF เนี่ยให้เป็นภาพยนตร์ชุดใหม่ก็คือ The Power of Stealth จะแสดงให้เห็นถึงพลังอันดุดันแล้วก็ชุดแต่งใหม่ Stealth Black Package ของ Isuzu D-Max Stealth ค่ะโรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกโรงจะฉายภาพยนตร์ Sound Check ชุดใหม่นี้ตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะสำหรับ The Power of Stealth นั้นเป็นชุดใหม่ต่อจาก Isuzu D-Max X Series ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน X Series นั้นให้ความรู้สึกสปอร์ตเร้าใจนะคะฉบเฉี่ยวร้อนแรงแต่ Stealth นั้นให้ความรู้สึกของการพุ่งทะยานแล้วก็เช่นเดียวกับเครื่องบินสอดแนม Stealth ค่ะครับผมก็สำหรับภาพยนตร์ชุดใหม่นะครับผมของ Digital Sound Check นะฮะ Isuzu D-Max Stealth นะครับผมก็อย่างแรกเลยก็รู้สึกว่าดูเท่มากๆนะครับผมก็ตัวหนังเนี่ยทำให้รถที่ดูเท่ดุดันอยู่แล้วเนี่ยดูดุดันมากขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็น่าจะเพิ่มอรรถรสนะครับในการรับชมภาพยนตร์ของทุกคนได้นะครับผมก็สำหรับผมเองนะฮะก็ได้สัมผัสรถ Isuzu D-Max Stealth มาด้วยตัวเองแล้วนะครับก็แน่นอนนะฮะก็ด้วยกำลังเครื่องที่มากขึ้นนะครับการตกแต่งที่ดูเท่ดุดันมากขึ้นก็น่าจะเป็นอะไรที่ตอบรับความต้องการของตลาดในยุคนี้ได้นะครับเพราะว่านอกจากรถปิกอัพในสมัยนี้นอกจากจะนำมาใช้ในเรื่องของการทำงานแล้วนะครับก็ยังสามารถนำมาใช้ในประจำวันได้ด้วยนะ